เจ้าพายุให้3ตัวเน้นๆรางวัลที่1มาแน่เลขเจ้าพายุงวด1มิถุนายน2562เอาไป3ตัวรางวัลที่1ใกล้เข้ามาแล้วจ้าสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่1มิถุนายน2562เชื่อว่าหลายคนคงกำลังมองหาเลขดังๆเจ้าที่ให้เลขมาแม่นๆกันอยู่ใช่ไหมล่ะคะวันนี้ทีมข่าวสยามนิวเลยมีเลขจากเจ้าพายุมาให้ชมกันค่ะโดยล่าสุดเจ้าพายุได้โพสต์ภาพลง Facebook ส่วนตัวระบุข้อความว่าฟังกันดีๆนะผมได้เปลี่ยนที่พักนอนใหม่เมื่อคืนผมฝันว่าเลขท้าย3ตัวตรงรางวัลที่1ออก338และเลขท้าย2ตัวออก88จากนั้นผมนอนไม่หลับจนสว่างเลยทีเดียวยังไงก็รอผมสรุปให้นะครับจะลงให้วันที่1ก่อนเที่ยงครับผมบอกเลขมาแบบนี้จดไว้เลยสิคะรออะไรแถมยังมีเลขสรุปอีกรอบรอกันได้เลยจ้าเพราะให้ถูกมาหลายงวดแล้วขอบคุณข้อมูลจากสยามนิว .com ค่ะขอบคุณที่ติดตามรับชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe